วัสดีครับอุสปินนายครับคุณผู้ชมครับสวัสดีจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยนอกจากที่จะขนส่งคนขนส่งผู้โดยสารอย่างเรานะครับในการที่จะเดินทางจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งจากมุมหนึ่งของโลกไปอีกมุมหนึ่งของโลกได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะครับในอีกด้านหนึ่งนะครับการขนส่งสินค้าก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับมีพัสดุหลากหลายขนาดนะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่จนแบบใหญ่มากๆเป็นรถยนต์ทั้งคันเลยก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเอกสารบางอย่างที่ต้องการความเร่งด่วนนะครับการขนส่งด้วยเครื่องบินเนี่ยก็เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังของผมตรงนี้เนี่ยคือเครื่องบินที่ใช้ในการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับของทาง UPS ครับพูดถึง UPS เนี่ยหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับนี่คือบริการขนส่งสินค้าทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับที่เปิดให้บริการมายาวนานกว่า100ปีครับ UPS นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถขนส่งสินค้าต่อปีได้มากกว่า 6,000 ล้านชิ้นนะครับ 6,000 ล้านชิ้นนะครับนั่นหมายความว่าในทุกๆวันที่ผ่านไปเนี่ย UPS เนี่ยสามารถขนส่งสินค้าต่อวันเนี่ยวันหนึ่งได้เป็น10ล้านชิ้นเลยนะครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของเขาครับยิ่งใหญ่ขนาดที่เขาเนี่ยมีสายการบินเป็นของตัวเองมีเครื่องบินเป็นของตัวเองนะครับเครือข่ายเครื่องบินของ UPS เนี่ยมีมากกว่า500ลำนะครับให้บริการครอบคลุมมากกว่า220ประเทศแล้วก็ดินแดนต่างๆทั่วโลกนะครับที่จะคอยส่งสินค้าของเราเนี่ยไปยังที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของ UPS ครับและแน่นอนนะครับว่าเรายืนที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าทาง UPS เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับตลาดประเทศไทยของเรานะครับมีเครื่องบินขนาดใหญ่ที่สุดที่เขามีนะครับนี่คือ747-8 Freighter นะครับหรือว่าเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปัจจุบันแล้วแหละที่ให้บริการอยู่นะครับมาขึ้นลงที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้เนี่ยอยู่ทุกวันเลยนะครับนั่นแปลว่าตลาดประเทศไทยเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับทาง UPS นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกนะครับว่าทำไม UPSถึงมีความสามารถในการขนส่งสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้ครอบคลุมทั่วโลกขนาดนี้แล้วก็สามารถทำได้อย่างตรงเวลารวดเร็วฉับไวแม่นยำอีกด้วยนะครับรวมถึงที่พลาดไม่ได้เลยผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูของจริงนะครับภายในเครื่องบิน 747-8F ลำนี้กันด้วยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูในเครื่องบินนะครับผมอยากพาทุกคนวาร์ปมาอยู่ที่นี่กันก่อนนะครับนี่คือศูนย์คัดแยกแล้วก็กระจายสินค้าหลักของ UPS นะครับที่ให้บริการอยู่ในประเทศไทยครับตั้งอยู่ในซอยลาซานนั่นเองนะครับศูนย์คัดแยกแล้วก็กระจายสินค้านี่ถือว่าเป็น facility ที่สำคัญนะครับของ UPS ครับเขาจะมีศูนย์ลักษณะนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองสำคัญทั่วโลกเต็มไปหมดเลยนะครับในการที่จะคัดแยกแล้วก็กระจายพัสดุกระจายสินค้าต่างๆไปที่หน้าบ้านของเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับศูนย์คัดแยกและกระจายสินค้า UPS ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับก็เราจะเห็นเลยนะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีรถตู้แวนนะครับซึ่ง UPS เนี่ยมีรถตู้สีเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆของแบรนด์ UPS นะครับเขามีชื่อเรียกของเขาด้วยนะครับว่า Brown Van นะครับดังนั้นเวลาเราเดินทางไปที่ไหนก็ตามนะครับบางทีไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะเห็นรถ Brown Van ของ UPS เนี่ยกำลังทำหน้าที่อยู่นะครับกำลังไปขนส่งสินค้าอยู่ที่ไทยเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับและเขาไม่ได้มีแค่รถตู้อย่างเดียวนะครับเขามีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับซึ่งเหมาะสมกับพื้นที่ในการขนส่งในประเทศไทยนะครับโดยรวมแล้วทั้งหมดเลยนะครับทั้งเน็ตเวิร์กของ UPS ในประเทศไทยเนี่ยมีรถขนส่งในลักษณะนี้มากกว่า100คันนะครับที่จะคอยกระจายสินค้าไปที่หน้าบ้านของเราได้อย่างรวดเร็วนะครับศูนย์คัดแยกและกระจายสินค้าเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่เอาสินค้าที่ส่งจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็กระจายไปที่บ้านของเราเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีหน้าที่ที่จะรวบรวมสินค้าที่เราต้องการที่จะส่งออกไปที่ต่างประเทศด้วยนะครับก็จะถูกคัดแยกที่ศูนย์นี้เช่นเดียวกันก่อนที่จะนำส่งไปที่คลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินต่อไปยังประเทศจุดหมายปลายทางนะครับดังนั้นนี่เป็น facility ที่สำคัญมากๆของทาง UPS ครับคุณผู้ชมครับบริการนี้เป็นบริการที่แข่งกับเวลานะครับและตรงตามชื่อเขานะครับศูนย์คัดแยกและกระจายสินค้านั่นก็คือเขาจะต้องคัดแยกแล้วก็กระจายสินค้าเนี่ยไปที่อยู่ปลายทางบนหน้ากล่องพัสดุให้ได้เร็วที่สุดนะครับจุดมุ่งหมายของเขาคือต้องการให้เหลือพัสดุที่เหลืออยู่ที่นี่น้อยที่สุดตลอดเวลาเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสินค้าทุกชิ้นเนี่ยก็มีความเร่งด่วนนะครับที่จะต้องส่งไปถึงครับสังเกตไหมครับว่าเนี่ยครับรถมาจอดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทำการกระจายแยกตามพื้นที่นำขึ้นสู่รถบราวน์แวนนะครับแล้วก็แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับรถแต่ละคันเนี่ยก็พร้อมที่จะเดินทางออกจากศูนย์แห่งนี้นะครับเพื่อจะไปส่งสินค้าให้กับเราตามบ้านแล้วนะครับอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญก็คือตอนที่สินค้าเนี่ยได้ถูกแยกขึ้นรถแล้วนะครับก็จะมีการสแกนบาร์โค้ดนะครับเพื่อที่ลูกค้า UPS ไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งหรือว่าผู้รับก็ตามเนี่ยจะสามารถติดตามสินค้านะครับผ่าน tracking number เนี่ยได้ตลอดเวลานะครับเราจะรู้เลยว่าสินค้าของเราตอนนี้เนี่ย
อยู่ที่ไหนแล้วนะครับผ่านขั้นตอนสำคัญขั้นตอนไหนแล้วอย่างตอนที่เคลียร์ศุลกากรที่สนามบินสุวรรณภูมิก็มีการบอกเช่นกันนะครับว่าสินค้านี้เนี่ยเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะผ่านขั้นตอนศุลกากรแล้วนะตอนนี้มาอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าแล้วนะตอนนี้อยู่บนรถขนส่งแล้วนะกำลังเดินทางไปส่งนะครับตรงนี้เนี่ยทางผู้ส่งแล้วก็ผู้รับสามารถที่จะติดตามได้ตลอดเวลาครับวันนี้ผมไม่ได้พามาดูศูนย์กระจายสินค้าอย่างเดียวนะครับผมได้รับเกียรติจากทาง UPS นะครับให้เข้ามาอยู่ในรถขนส่งบราวน์แวนของเขานะครับซึ่งต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะครับปกติแล้วบุคคลภายนอกเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นมาในรถบราวน์แวนของเขานะครับแล้วผมก็อยู่กับพี่หมึกนะครับคนขับรถของ UPS นะครับที่ทำงานอย่างยาวนานพี่หมึกขับรถที่ UPS มานานแค่ไหนแล้วครับทำมา20 กว่าปีแล้วครับผมโอ้โหตั้งแต่ปี 2541 ครับ24 ปีคุณผู้ชมครับผมพี่ไปส่งของลูกค้าเนี่ยเห็นที่อยู่เนี่ยพี่ต้องเปิด GPS เปิดแผนที่นำทางอะไรไหมฮะไม่ต้องครับผมเราแค่หยิบเอกสารขึ้นมาเนี่ยเราดูรหัสไปรษณีย์ดูชื่อถนนดูที่อยู่เราก็รู้เลยครับว่ามันอยู่ที่ไหนไปถูกเลยนะไปถูกได้เลยครับผมไปเร็วกว่าเปิดแผนที่ใช่ฮะคือมันเป็นความชำนาญนะฮะงานพี่เนี่ยยากที่สุดตรงไหนครับมันไม่มีอะไรยากแล้วอะฮะครับเป็นความมืออาชีพเนาะใช่ครับผมสนุกครับสนุกเนาะสนุกครับเต็มใจดีใจมากเลยครับครับเวลาไปส่งของลูกค้าพี่ครับมีอะไรสนุกบ้างไหมครับมีฮะคือลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาก็มีเลี้ยงน้องหมามั่งน้องแมวมั่งอ๋อครับโดนบ้างไหมครับมีครับผมมีฮะทีนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าศูนย์กระจายสินค้าของ UPS ในไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับรวมถึงผมพาทุกคนไปดูรถตู้บราวน์แวนนะครับรถตู้ส่งสินค้าของ UPS ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆกันไปแล้วนะครับผมขออนุญาตพาทุกคนกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูว่าแล้วการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศล่ะเป็นยังไงนะครับต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆในเอเชียนะครับหลายประเทศเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของไทยเรานะครับนี่คือประเทศผู้ผลิตนะครับนี่เป็นประเทศที่เป็นแหล่งของการขนส่งนะครับมีสินค้าจำนวนมากมีพัสดุจำนวนมากนะครับมีเอกสารสำคัญจำนวนมากที่เข้าออกจากประเทศของเราทุกๆวันนี่แหละครับ UPS เนี่ยให้ความสำคัญถึงขนาดที่ว่าเขาได้เพิ่มการลงทุนที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับด้วยการใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ที่สุดที่เขามีนะครับ747-8 Freighter เนี่ย2 ลำด้วยกันนะครับที่เรียกว่าเดดิเคทมาให้นะครับเหมาะยกมาให้กับตลาดประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อที่จะขึ้นลงที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้เนี่ยทุกวันนะครับเพราะว่าต้องมีการขนส่งสินค้าจำนวนมากมายมหาศาลจริงๆนะครับนี่คือความสำคัญของตลาดประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในเครื่องบินลำนี้กันนะครับว่าหลายคนเคยเห็นเครื่องบินโดยสารปกติมาแล้วเนอะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นเลยว่าภายในเครื่องบินคาร์โก้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มาดูความชำนาญในการขนสินค้าเข้าออกของ UPS ด้วยนะครับนี่เป็นบริการที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า UPS เนี่ยให้บริการขนส่งสินค้าด่วนนะครับเครื่องบินที่มาจอดเนี่ยไม่ได้จอดเพื่อให้เราถ่ายทำนะครับแต่ว่านี่เป็นเครื่องบินที่นำสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับแล้วพอเขาขนสินค้าลงทั้งหมดเนี่ยก็มีสินค้าอีกหลายตู้มากๆนะครับที่รอที่จะโหลดขึ้นเครื่องบินลำนี้นะครับไม่ได้มาจอดเพื่อให้เราถ่ายทำนะครับแล้วเราก็มีเวลาจำกัดมากๆด้วยเพราะว่าในอีกไม่ถึง1 ชั่วโมงเนี่ยเขาต้องเดินทางไปต่อแล้วละครับทีนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ข้างในนะครับ Boeing 747-8 Freighter นะครับของทาง UPS นะครับที่เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่มากเลยนะครับหลายคนรู้จัก Boeing 747 หรือว่า Jumbo Jet เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับที่เป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับไม่เพียงแค่เฉพาะฝั่งผู้โดยสารอย่างเดียวแต่ว่าฝั่งของการขนส่งสินค้าหรือว่าคาร์โก้เช่นเดียวกันนะครับในอดีตเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ 747-400 ใช่ไหมครับทางฝั่งของคาร์โก้เนี่ยก็มี 747-400 Freighter นะครับหรือว่าเป็นแวริเอนต์สำหรับคาร์โก้โดยเฉพาะเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในแวริเอนต์นั้นเนี่ยได้รับความนิยมสูงขนาดที่ว่าเครื่องบินคาร์โก้ที่บินอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็น 747-400 Freighter นะครับทีนี้ทาง Boeing เองนะก็เห็นว่าเครื่องบินขนาดแบบนี้จัมโบ้เจ็ตของเขาเนี่ยขนาดลำตัวกว้างแล้วก็ขนส่งสินค้าได้เยอะๆเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับก็ต้องการที่จะต่อยอดออกรุ่นใหม่มานะครับเป็น 747-8 นะครับแล้วก็เป็น-8 Freighter ด้วยก็คือสำหรับขนส่งสินค้าแบบนี้โดยเฉพาะนะครับโดยที่มีข้อดีจาก 747-400 Freighter ตรงที่ว่าลำนี้ก็จะมีความยาวที่มากขึ้นปรับไปใช้ engine ที่มี efficiency สูงขึ้นหรือว่าใช้ General Electric Next Generation นะครับเครื่องของ GE ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเดียวกันกับที่อยู่บน Boeing 787 Dreamliner นะครับ
ก็คือเป็นเครื่องที่มีความประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่พอมาอยู่ใน Jumbo Jet 747-8 Freighter เนี่ยก็จะเป็นแบบ4 engine นะครับก็แน่นอนแหละครับว่าพอมันปรับ efficiency ได้ดีขึ้นเนี่ยบริษัทที่ใช้เครื่องบินลำนี้ในการขนส่งสินค้าเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับขนส่งสินค้าได้เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับพิกัดสูงสุดนะครับน้ำหนักสูงสุดที่ลำนี้เนี่ยสามารถที่จะขนส่งสินค้าได้เนี่ยคือประมาณ140 ตันซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับนี่ถือว่าเป็นเครื่องบินคาร์โก้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ให้บริการกันอยู่ทุกวันนี้เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีระบบที่ได้ออกแบบมาสำหรับการขนส่งโดยเฉพาะเลยนะครับเราจะเห็นลักษณะตู้ที่ UPS ใช้เห็นไหมครับว่าลักษณะตู้ที่อยู่ในเครื่องบินขนส่งสินค้าเนี่ยจะไม่ได้เป็นตู้สี่เหลี่ยมธรรมดาครับเพราะว่าเขาต้องใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับดังนั้นลักษณะตู้ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการตัดลงด้านข้างนะครับเพื่อที่จะล้อไปกับบริเวณของลำตัวหรือว่าฟิวเซอราจของตัวเครื่องบินนะครับเพื่อที่จะได้ทุกพื้นที่เนี่ยเอามาขนส่งสินค้ากันให้หมดเลยนะครับ UPS เองเนี่ยมีตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะนี้เนี่ยหลายขนาดด้วยกันนะครับเพราะว่าตัวเครื่องบินเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นขนาดเดียวกันเนี่ยไปตลอดทั้งลำตัวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาจะมีหลายขนาดนะครับในการที่จะขนส่งสินค้าครับรวมถึงก็ต้องรองรับกับเครื่องบินแบบอื่นๆของทาง UPS ด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปเปิดดูเนี่ยจะเห็นว่า UPS เองเนี่ยมีตู้คอนเทนเนอร์หลายแบบมากๆครับทีนี้แต่ละตู้เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับหลังจากที่จะใส่พัสดุเข้าไปแล้วเนี่ยบางตู้น้ำหนักมากกว่า3 ตันนะครับบางตู้ก็2 ตันกว่านะครับที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีระบบที่ต้องให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยขนส่งสินค้าได้อย่างง่ายแล้วก็เร็วด้วยเร็วเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับว่าทำยังไงถึงจะโหลดสินค้าลงจากเครื่องบินได้เร็วแล้วก็โหลดขึ้นมาบนเครื่องบินได้เร็วนะครับก็จะมีระบบที่เป็นโรลเลอร์นะครับของตัวเครื่องบินเองนะครับที่จะเป็นโรลเลอร์ไฟฟ้าประหยัดแรงด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะมาเรียงบนนี้นะครับแล้วก็ใช้ปุ่มคอนโทรลนะครับที่อยู่ด้านข้างเนี่ยในการที่จะผลักตู้เนี่ยจากบริเวณประตูคาร์โก้ดอร์เนี่ยไปจนถึงด้านหน้าสุดของเครื่องบินได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงผลักนั่นเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกแบบมาเนี่ยก็เพื่อทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความรวดเร็วครับพูดถึงความปลอดภัยเนี่ยแต่ละตู้ที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ธรรมดานะครับแต่ว่าเขาออกแบบมาโดยเฉพาะเลย UPS เนี่ยไปพัฒนาตู้นี้นะครับให้มีน้ำหนักเบาครับทำไมตู้ต้องมีน้ำหนักเบานะครับตู้ที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถขนส่งสินค้าได้เยอะขึ้นมี efficiency เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เครื่องบินเองก็ต้องกินน้ำมันน้อยลงนะครับนอกจากมีน้ำหนักเบาแล้วเนี่ยก็ยังออกแบบมาให้ทนไฟหรือว่าทนความร้อนได้ด้วยนะครับในกรณีที่พัสดุด้านในเนี่ยอาจจะเกิดระเบิดหรือว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องไม่มาทำให้เครื่องบินทั้งลำเนี่ยมีความเสียหายนะครับตัวตู้เองเนี่ยสามารถกันความร้อนได้ระดับมากกว่า600 องศาเซลเซียสได้นานกว่า4 ชั่วโมงนะครับดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาออกแบบมาเนี่ยก็เพื่อทั้งความรวดเร็วแล้วก็ความปลอดภัยของสินค้าที่เขารับผิดชอบอยู่นั่นเองครับคาร์โก้ของลำนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นบริเวณเมนคาร์โก้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีคอมพาร์ตเมนต์ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับก็คือเป็นคาร์โก้ที่แบ่งกันแล้วก็สามารถที่จะเก็บของได้จำนวนมหาศาลเลยอย่างที่ผมบอกนะครับรวมกันเนี่ยสูงสุดประมาณ140 ตันนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากชี้ให้ดูก็คือบริเวณของเมนคาร์โก้ดอตรงนี้เนี่ยเวลาที่เขาผลักเอาตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาที่พื้นเขาก็จะเป็นโรลเลอร์ลักษณะนี้ที่เปลี่ยนมุมได้นะครับที่เปลี่ยนมุมได้เพราะว่าพอเขาผลักตู้เข้ามานี้เนี่ยเขาจะได้ผลักเข้ามาอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็จะรองรับทุกด้านแหละคือเราผลักตู้เข้ามาจากด้านนี้แล้วก็ผลักต่อเข้ามาด้านนี้โดยที่ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องใช้ล้อที่บริเวณคอมพาร์ตเมนต์เลยเพราะว่าบริเวณพื้นออกแบบมาแล้วนะครับสำหรับการขนส่งสินค้าลักษณะนี้โดยเฉพาะเลยครับถ้าเราดูกว้างๆไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าหลักๆแล้วเขาแบ่งตู้คอนเทนเนอร์สามารถเก็บได้ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับบริเวณรางตรงกลางนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวล็อกนะครับเพื่อไม่ให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยสามารถเคลื่อนได้นะครับเวลาที่เครื่องบินเนี่ยเดินทางไปตามที่ต่างๆนะครับมันก็จะต้องมีแรงเหวี่ยงเนาะแล้วก็จะต้องมีแรงสั่นสะเทือนนะครับดังนั้นตู้เนี่ยก็จะต้องฟิกอยู่กับที่นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของตัวล็อกบริเวณกึ่งกลางตรงนี้ที่ออกแบบมาแล้วนะครับว่าแต่ละขนาดตู้เนี่ยก็จะสามารถล็อกกับภายในเครื่องบินได้นะครับซึ่งไม่เพียงแค่ตู้ลักษณะนี้เพียงอย่างเดียวแต่ว่าเขาจะมีพาเลตอีกไซส์หนึ่งด้วยนะครับที่จะต้องล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาให้ compatible กันทั้งหมดครับเครื่อง Jumbo Jet เนี่ยมันก็จะมี upper deck ด้วยนะเหมือนกับมีชั้น2นะครับผมพามาดูครับเป็นเครื่องบินลำใหญ่อย่างเงี้ยนะครับนอกจากขนส่งสินค้าแล้วเนี่ยก็มีที่นั่งผู้โดยสารปกติเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ผู้โดยสารนั่งนะคือจริงเป็นที่นั่งแบบใหญ่เหมือนกันแบบไซส์ประมาณ business class แบบ regional ทั่วไปนี่แหละเขาก็จะมีอยู่6ที่นั่งนะครับที่นั่งตรงนี้ทำไมถึงต้องมีนะครับเขาบอกว่า
มีไว้สำหรับลูกเรือนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ของ UPS ที่ได้รับอนุญาตนะครับในการที่จะเคลื่อนย้ายจากสเตชันหนึ่งไปสเตชันหนึ่งนะครับซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะได้ใช้เยอะหน่อยแต่ว่าในภูมิภาคเราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้ที่ห้องด้านหลังตรงนี้เนี่ยยังมีห้องนอนของลูกเรือด้วยนะครับก็คือในกรณีที่เครื่องบินเนี่ยจะต้องบินลองฮอลหรือว่าระยะทางไกลๆนะครับเขาสามารถที่จะเอานักบิน2คนทำการบินนะครับแล้วก็นักบินอีก2คนเนี่ยทำการพักผ่อนนะครับเพื่อที่จะสลับกันได้นะครับในช่วงลองฮอลดังนั้นนี่เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาครบถ้วนรอบด้านเนาะก็คือมันรองรับกับการบินทุกเส้นทางทั่วโลกได้เลยนะครับทีนี้ขั้นตอนตั้งแต่ที่เครื่องบินลำนี้เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอย่างที่เราเห็นจากด้านนอกนะครับก็คือเครื่องบินลำนี้มาถึงนะครับเขาก็ได้เอาสินค้าที่ขนส่งจากต่างประเทศที่ต้องการจะมากระจายออกในประเทศไทยก็คือผู้รับอยู่ในไทยเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในภูมิภาคใกล้เคียงนะครับลงจากเครื่องบินลำนี้นะครับก็จะลงอย่างรวดเร็วเลยด้วยขั้นตอนของเขานะครับมีเจ้าหน้าที่ที่ถูกฝึกฝนมาอย่างชำนาญนะครับในการที่จะโหลดสินค้าลงนะครับมีใบสินค้าที่บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องเอาลงกี่ตู้เอาลงตู้ไหนบ้างนะครับกระจายต่อไปยังไงบ้างนะครับก็จะเอาลงอย่างรวดเร็วตรงนี้นะครับหลังจากที่อันโหลดสินค้านี่เรียกว่าการอันโหลดนะครับอันโหลดสินค้าที่ต้องการเอาลงทั้งหมดเนี่ยที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นสินค้าที่ไปต่อกับเครื่องบินลำนี้นะครับไม่ได้ลงที่สุวรรณภูมิของเรานะครับจากนั้นครับก็จะมีสินค้าที่เตรียมพร้อมที่จะนำขึ้นมาที่เครื่องบินลำนี้ต่อก็คือเป็นสินค้าจากไทยหรือว่าภูมิภาคใกล้เคียงนี่แหละครับที่จะไปกระจายต่อยังภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกนะครับเขาก็จะรอโหลดขึ้นมานะครับก็จะมีรถดอลลี่อีกคันหนึ่งนะครับที่รออยู่นะครับที่จะรอโหลดสินค้าเนี่ยขึ้นเครื่องบินลำนี้ครับพอเขาโหลดสินค้าขึ้นมาด้วยความรวดเร็วเรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วระหว่างนี้ที่ทำการอันโหลดแล้วก็โหลดสินค้านะครับก็มีการเติมน้ำมันนะครับเราก็จะเห็นว่ามีรถน้ำมันเนี่ยมาเติมน้ำมันตรงนี้นะครับทางฝั่งนักบินเองก็เตรียมไฟล์แผนสำหรับไฟล์ต่อไปอย่างเช่นวันนี้เนี่ยจากลำนี้นะครับออกจากสุวรรณภูมิก็จะไปต่อที่นิวเดลีนะครับเราก็ได้คุยกับนักบินไปแล้วสักครู่นะครับว่านักบินเนี่ยก็ได้เตรียมไฟล์แผนเรียบร้อยนะครับเตรียมที่จะเดินทางต่อนะครับพอโหลดเสร็จเรียบร้อยส่งสัญญาณบอกนักบินนะครับว่าโอเคสินค้าขึ้นเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเดินทางต่อเขาก็จะเดินทางออกไปเลยนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยในระยะเวลาไม่ถึง2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นจริงๆนี่เป็นบริการที่แข่งกับเวลาอย่างแท้จริงครับที่เขาต้องแข่งกับเวลาแบบนี้นะครับเพราะว่าความเร็วเฉลี่ยในการที่จะส่งพัสดุจากที่หนึ่งไปถึงอีกที่หนึ่งนะครับของทาง UPS เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามเนี่ยจะสามารถส่งไปถึงได้ในระยะเวลาประมาณเพียงแค่1 ถึง 3 วันเท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับจุดหมายปลายทางของเรานะครับซึ่งถือว่าเร็วมากแหละดังนั้นเขาก็ต้องแข่งกับเวลานะครับเพราะว่าเขามีพัสดุต่างๆเนี่ยที่ต้องไปกระจายไม่รู้จะไปสู่เมืองไหนหรือว่ามุมไหนของโลกนะครับนี่คือความชำนาญของ UPS นะครับแล้วก็ทั้งวิดีโอนี้คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่านี่แหละครับการขนส่งสินค้านะครับข้ามโลกแบบด่วนนะครับมันเป็นยังไงนะครับจะต้องมีความพร้อมขนาดไหนประสบการณ์มากกว่า100 ปีของทาง UPS นะครับความสามารถในการที่จะขนส่งสินค้ามากกว่าจำนวน 6,000 ล้านชิ้นได้ใน1 ปีมีเครือข่ายของเครื่องบินมากกว่า500 ลำนะครับที่คอยขนส่งสินค้าของ UPS อยู่นะครับดังนั้นเราจะส่งสินค้าครั้งต่อไปส่งพัสดุครั้งต่อไปนะครับไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามไปเมืองใดก็ตามนะครับอย่าลืมนึกถึงบริการของ UPS ครับคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่อยู่ใน description ของวิดีโอด้วยครับผมอุสปินนายครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ